สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปนาหนุ่ยคือขยะในคลิปนี้เป็นเศษกระดาษนะครับเป็นกล่องไปรษณีย์ที่เราเหลือใช้กันแล้วนะครับจะนำกระดาษมาทำเป็นชั้นวางนะครับผมยังไงก็ติดตามชมกันนะครับจากกล่องไปรษณีย์ครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันครับ